Times สื่อดังของสหรัฐรายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในทำเนียบขาวของสหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อว่าทำเนียบขาวเริ่มการประเมินอย่างเป็นทางการว่ายูเครนควรได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธที่สหรัฐจะส่งให้เพื่อโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียหรือไม่การดำเนินการในกระบวนการนี้รวดเร็วมากเพื่อจะได้นำเสนอกับประธานาธิบดีโจไบเดนต่อไปโดยนโยบายดังกล่าวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้าก่อนที่ไบเดนจะมีกำหนดการจัดการประชุมร่วมกับเหล่าพันธมิตรนิวยอร์กไทมส์ได้มีการคาดการณ์ว่าต้องยอมจำนนต่อแรงกดดันไบเดนก็อาจจะให้ทางการยังคงมาตรการบางอย่างเอาไว้โดยอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นการจำกัดการใช้อาวุธของสหรัฐที่ให้กำหนดไปที่เป้าหมายทางทหารในขอบเขตดินแดนรัสเซียในส่วนที่มีความเกี่ยวกับการโจมตียูเครนแต่ยังคงข้อห้ามในการใช้อาวุธของสหรัฐในการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียหรือต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญทั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงจริงไบเดนก็ไม่น่าจะประกาศเรื่องนี้ออกมาแต่ในทางกลับกันกระสุนและขีปนาวุธของสหรัฐจะโจมตีเข้าไปที่เป้าหมายทางทหารของรัสเซียไปเลยขณะเดียวกัน Politico สื่อทางด้านการเมืองของสหรัฐก็รายงานโดยอ้างถึงเจ้าหน้าที่ของสหรัฐรายหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อว่าเมื่อเร็วๆนี้ประธานาธิบดีได้สั่งการออกมาให้ยูเครนสามารถใช้อาวุธของสหรัฐเพื่อวัตถุประสงค์ในการตอบโต้ยิงในคาร์คิฟเพื่อให้ยูเครนสามารถตอบโต้กองกำลังรัสเซียที่จะโจมตีพวกเขาได้อย่างไรก็ดีการตัดสินใจครั้งนี้มีการสื่อสารถึงยูเครนอย่างลับๆเท่านั้นและการตัดสินใจของไบเดนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคำสั่งห้ามโจมตีของสหรัฐกับพื้นที่ที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียแต่อย่างใดทั้งนี้ข้อจำกัดการใช้อาวุธของสหรัฐในปัจจุบันมีขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้การสู้รบทวีความรุนแรงมากขึ้นและป้องกันโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งโดยตรงระหว่างนาโต้กับรัสเซียอย่างไรก็ดีแม้สหรัฐจะพยายามอย่างมากที่จะรักษามาตรการการใช้อาวุธเพื่อวัตถุประสงค์เหล่านี้แต่ทางด้านของผู้นำนาโต้กลับมีความเห็นที่สวนทางออกไปโดยเยนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ออกแถลงการกับผู้สื่อข่าวล่าสุดระบุว่าตนเชื่อถึงเวลาแล้วที่จะต้องพิจารณาข้อจำกัดบางอย่างในการใช้อาวุธเพื่อให้ยูเครนสามารถปกป้องตัวเองได้อย่างแท้จริงเราต้องจำไว้ว่านี่คือสงครามแห่งความก้าวร้าวที่เริ่มต้นโดยรัสเซียที่มีต่อยูเครนรัสเซียรุกรานประเทศอื่นและรุกรานยูเครนซึ่งยูเครนก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศและสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองที่รวมถึงการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่ถูกต้องตามกฎหมายนอกยูเครนด้วยนอกจากนี้สโตลเทนเบิร์กยังให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ลาเวนการ์เดียนของสเปนด้วยว่ายูเครนได้รับไฟเขียวให้ใช้อาวุธที่ตะวันตกจัดหามาให้เพื่อโจมตีสถานที่ทางทหารในรัสเซียเนื่องจากบางประเทศของนาโต้ไม่เคยสั่งห้ามยูเครนจากการทำเช่นนั้นเลยเพราะสิทธิในการป้องกันตัวเองนั้นมีอยู่แล้วในกฎบัตรสหประชาชาติขณะเดียวกันทางด้านของเดนมาร์กนายลาสล็อกเกรัสมุนเซนรัฐมนตรีต่างประเทศของเดนมาร์กก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงคำถามที่ว่าเดนมาร์กจะอนุญาตซักที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเชิงกลยุทธ์ของยูเครนก็ได้ออกมาบอกว่าอังกฤษอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของพวกเขานั่นคือ Storm Shadow และเราก็ใช้พวกมันได้สำเร็จแต่ซักไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติมทั้งนี้อาวุธของตะวันตกได้ถูกนำมาใช้กับดินแดนของรัสเซียแล้วหลายครั้งโดยล่าสุดคือที่เมืองครัสโนดาทางตอนใต้ของรัสเซียด้านเว็บไซต์ข่าวอิสระของยูเครนอย่างลีกาก็รายงานว่าประเทศตะวันตกนับ10ประเทศอย่างลัตเวียลิทัวเนียเนเธอร์แลนด์โปแลนด์ฟินแลนด์ฝรั่งเศสสาธารณรัฐเช็กสวีเดนและเอสโตเนียก็พร้อมที่จะอนุญาตให้ยูเครนโจมตีรัสเซียด้วยอาวุธที่ตะวันตกส่งมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ